เวลาเราเห็นคลิปที่มันสีสวยๆเนี่ยเรามักจะคิดกันว่าเขาใช้กล้องอะไรกล้องตัวใหญ่ๆแน่เลยกล้องที่เรามีอยู่ถ่ายไม่ได้หรอกตอนแรกคิดว่าคิดแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งแน่ใจไปคลิปที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้กิฟใช้กล้องตัวแค่นี้เองแต่วันนี้กิฟไม่ได้มาขายกล้องค่ะถ้าใครเคยดูคลิปย้อมสีวิดีโอของกิฟตัวเก่าๆเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆเดิมเลยค่ะแค่มีอัปเดตนิดหน่อยสิ่งที่พยายามจะบอกเนี่ยก็คือกล้องเล็กๆหรือกล้องที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดถ้าเรารู้วิธีถ้าเรากดอัดวิดีโอปกติโดยไม่ตั้งค่าอะไรเลยเนี่ยกล้องส่วนใหญ่มันจะใส่คอนทราสต์แล้วก็ใส่สีให้เรามาประมาณนึงแล้วพอเราเอาไปย้อมสีแบบที่เราอยากได้เนี่ยมันก็จะดูหนักมันดูไม่ละมุนอย่างที่เราอยากได้สเต็ปแรกทำให้ภาพมันดูแบนก่อนค่ะถ้าเป็นกล้องเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถเปิด Picture Profile ค่ะอย่างกล้อง RX100 Mark 7ที่กิ๊บพกไปเนปาลมาเนี่ยกิ๊บใช้ Picture Profile 7 หรือว่า PP7 ถ่ายโหมด S-Log 2 ภาพที่ได้ก็จะแบนแล้วก็เทามากแต่ว่ามันจะเก็บข้อมูลภาพในส่วนมืดแล้วก็ส่วนสว่างได้ดีกว่ามันจะไม่ขาวจั่วหรือว่าดำสนิทเวลาเอามาย้อมสีเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นกว่าจุดที่ต้องระวังนิดนึงสำหรับการถ่ายคลิปเนี่ยก็คือเรื่องความสว่างค่ะถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีกฎในใจว่าเราถ่ายให้มืดหน่อยแล้วเราค่อยมาดึงขึ้นได้แต่ถ้าถ่ายวิดีโอเพื่อไปทำสีเนี่ยมันจะตรงกันข้ามคือเราต้องถ่ายเผื่อสว่างนิดนึงเพราะวิดีโอเวลาถ่ายมืดแล้วไปดึงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแบบมี noise เยอะตอนที่กิ๊บไปในป่าเนี่ยกิ๊บก็เพิ่งลองถ่าย S-Log ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็แอบกังวลนิดนึงว่ามันจะสว่างไปหรือเปล่าซึ่งวิธีที่กิ๊บใช้แล้วโอเคเนี่ยก็คือวิธีดูฮิสโตแกรมค่ะฮิสโตแกรมมันจะเป็นตัวบอกเราว่าภาพมันสว่างไปหรือว่ามืดไปหรือเปล่าถ้าเส้นมันชิดฝั่งขวาเนี่ยแปลว่าคลิปมันสว่างเกินไปแล้วถ้าชิดฝั่งซ้ายก็แปลว่ามืดเกินแล้วกิ๊บจะดึงให้มันสว่างที่สุดแล้วก็ค่อยๆกรอกลับมาไม่ให้มันมีเส้นอยู่ตรงนี้ซึ่งวิธีนี้เท่าที่กิ๊บลองก็ใช้ได้อยู่หรือใครจะใช้ซีบราก็ได้ค่ะซีบรามันเป็นระบบของกล้องที่มันจะขึ้นลายทางม้าลายแบบนี้เวลาที่มันสว่างเกินจุดที่เราตั้งไว้อย่างอันนี้กิ๊บตั้งไว้100 กว่าถ้ามันสว่างเกิน100 กว่ามันก็จะขึ้นเป็นลายม้าลายอย่างนี้แหละคือกิ๊บจะดึงให้สว่างที่สุดแล้วก็ลดลงมานิดนึงให้มันไม่มีลายม้าลายแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วกิ๊บไม่แน่ใจว่าฟีเจอร์นี้มีทุกกล้องทุกยี่ห้อไหมต้องลองไปเช็คดูแต่ฮิสโตแกรมเนี่ยมีทุกกล้องแน่นอนอันนี้กิ๊บตั้งค่าถ่ายคลิปที่ 4K 30 เฟรมเรทถ้าให้ดีเนี่ยชัตเตอร์สปีดของเราก็ควรจะเป็น2 เท่าของเฟรมเรทหรือว่า1/60เพื่อให้การขยับต่างๆเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูไม่แข็งแต่ถ้าเราถ่ายข้างนอกเนี่ยภาพมันจะออกมาสว่างมากถ้าเรายังอยากได้เอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอด้วยการเปิด F หรือว่ารูรับแสงกว้างๆเนี่ยเราก็ต้องใส่แว่นกันแดดให้กล้องเราค่ะกล้องบางตัวเนี่ยมันจะมี ND ในตัว ND เนี่ยมันจะเป็นแว่นกันแดดให้เราถ้าเป็นกล้อง mirrorless ทั่วไปก็สามารถซื้อ ND filter มาใส่แยกได้แต่ถ้าเป็นกล้องเล็กที่ไม่มี ND ในตัวเนี่ยเราจะต้องยอมเสียสละ shutter speed ของเราอาจจะดูแข็งๆหน่อยแต่ในบางสถานการณ์คิดว่าเรื่องแบบนี้ยอมได้อีกอันที่ห้ามลืมก็คือ white balance ค่ะถ่ายรูปเราตั้งออโต้ได้แต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะเพราะระหว่างถ่ายเนี่ยคลิปมีโอกาสจะเปลี่ยนสีไปมาตามสภาพแสงซึ่งมันแก้ยากมากดังนั้นถ้าถ่ายแสงธรรมชาติทั่วๆไปเลยเนี่ยก็ตั้งฟิกไว้เลยที่ 5,600 เคลวินถ่ายเสร็จแล้วเรามาทำสีกันดีกว่ากิ๊บตัดต่อในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะคะวิธีกิ๊บเนี่ยมันจะแบบง่ายๆหน่อยไม่ได้ถูกเป๊ะ 100% มันจะไม่ละเอียดไม่เป๊ะแบบพวก Colorist Pro เขาทำกันแต่ก็พอใช้งานได้แหละมั้งขั้นแรกกิ๊บจะทำให้ไฟล์สีเทาๆมันกลับมาเป็นสีปกติก่อนเราต้องเปลี่ยนจากสี S-Log 2 เป็นสีเล็ก 709 ไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะกิ๊บก็ไม่เข้าใจซึ่งแบรนด์กล้องส่วนใหญ่เขาก็จะทำรองรับให้อยู่แล้วอย่าง Sony เขาก็จะมีลัดคือคล้ายๆ preset ในภาพถ่ายลัดตัวนี้มันจะทำหน้าที่เปลี่ยนจากสี S-Log ให้เป็นสีปกติ 709 ให้เราก็โหลดมากดสร้าง Layer Adjustment มาทับเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับคลิปต้นฉบับใส่ลัดที่เราโหลดมาตรงนี้มันก็จะแปลงสีให้เราเลยอันนี้สีจัดไปเราก็ไปลด opacity ลงก็จะได้คลิปสีปกติแหละต่อไปก็จะเป็นการใส่ creative LUT หรือว่าสีสวยๆของเรากิ๊บไม่ได้ทำเองสักอันเลยค่ะหลังๆซื้อมาทั้งนั้นเดี๋ยวกิ๊บแปะลิงก์ให้ในคอมเมนต์ลาก adjustment layer มาทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มาที่ creative กดโหลดแล้วก็ไปเลือกเอาลัดที่เราโหลดมาใส่เราสามารถปรับความจัดของมันได้ที่ slider intensity ตรงนี้นอกนั้นกิ๊บก็จะมีปรับนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเครื่องมือเหมือนกับแต่งรูปเลยค่ะเอาจนกว่าจะพอใจแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วภาพ
พสำคัญก็จริงแต่กิ๊บมองว่าเสียงก็สำคัญเหมือนกันคืออย่างคลิปเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงน้ำเสียงลมเสียงอะไรเนี่ยคือเป็นเสียงที่กิ๊บใส่เพิ่มทีหลังหมดเลยซึ่ง Sound Effects ทุกอันที่กิ๊บใช้จากเว็บ Epidemic Sound ค่ะ Epidemic Sound เนี่ยเป็นเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects ไม่ติดลิขสิทธิ์ที่กิ๊บใช้มาจะ3 ปีแล้วเพลงเยอะมาก Sound Effects เยอะมากอย่างอันเนี้ยกิ๊บก็ใช้ Sound Effects ที่เป็นเสียงลมเสียงน้ำตกแล้วก็เสียงน้ำพอใส่ Sound Effects แล้วคลิปมันดูสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยแล้วมีคนขอเข้ามาเยอะมากกิ๊บก็เลยไปขอโค้ดส่วนลดพิเศษมาจากเขาอีกแล้วค่ะแค่คลิกลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะได้ทดลองใช้ฟรี30 วันแล้วก็ได้ลด 75% อีก2 เดือนคุ้มจัดส่วนลดนี้มีแค่5 วันเท่านั้นเพราะงั้นใครสนใจก็รีบเลยวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า